여러분 다 쉬게 하리라는 말씀입니다. หัวข้อในวันนี้คือให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักนะครับ 여러분 우리가 살아가는데 지식이 필요해요. ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตของเรานั้นจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ครับ 진짜 필요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีคืออะไรรู้ไหมครับ 그냥 지식이 아니라 산 지식이 돼야 돼. ไม่ใช่ความรู้แต่เป็นความรู้ที่มีชีวิตครับ 다시 말하면 그 지식이 내 삶에 หรือถ้าพูดใหม่คือความรู้นั้น 단계가 있어야 되고 영향을 받아야 되고 มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรา และความรู้นั้นมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเรา 힘이 돼야 돼. และเป็นกำลังให้แก่เรา 그 산 지식 중에 하나가 뭐냐? แล้วหนึ่งในความรู้ที่มีชีวิตคืออะไรรู้ไหมครับ 숨겨져 있어서 그렇지 มันเพียงแค่ถูกซ่อนเอาไว้เท่านั้นเอง 소망이 แต่ 소망. มันคือความหวังครับ 또 이 소망에 크기가 있어요. แล้วความหวังนี้ก็มีขนาดของมันครับ 여러분 우리가 있잖아요. 많은 사람들이 두려워하거든요. ทุกท่านครับผู้คนมากมายหวาดกลัวครับ 겉으로 보니까 내 세계 안에서 그렇지요. แค่ภายนอกของเขาไม่แสดงออกมาเท่านั้นเอง 사람들은 두려움 속에서 살아요. แต่ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวครับ 그 두려움이 언제 แล้ว 나타나느냐? ความหวาดกลัวนั้นจะปรากฏออกมาตอนไหน 소망이 멈추는 곳에 두려움이 시작돼요. ในที่ที่ความหวังนั้นหยุดนิ่งนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความกลัว 그러니까 두렵지 않는 안 두려워하는지 두려워하지 않는지를 알 수 있는 방법이 뭐냐? เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะดูและรู้ว่าเขาคนนี้อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวหรือไม่ดูจากอะไร 그 사람에게 참 소망이 있느냐 없느냐. เขาคนนั้นมีความหวังแท้หรือไม่ 참 소망이 없는데 두렵지 않다? ถ้าไม่มีความหวังแท้แล้วก็ไม่กลัวด้วย 그걸 우리는 정신병자라고 เราเรียกสิ่ง 얘기한다니까요. นั้นแหละครับว่าผู้ป่วยทางจิต 참 소망이 없는 사람이 두려운 거는 당연한 거예요. การที่ผู้ที่ไม่มีความหวังแท้หวาดกลัวมันคือเรื่องที่แน่นอนมากครับ 그래서 두려움의 시작은 เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความหวาดกลัวนั้น 소망이 멈추는 곳에 있다라고 생각하면 ข 돼요. อให้เราคิดไว้ครับว่ามันอยู่ในที่ที่ความหวังนั้นได้หมดไป 그러니까 다른 말로 하면 반드시 소망이 있어야 된다는 ห 거죠. รือถ้าพูดกลับกันก็คือเราต้องมีความหวัง 또 하나는요. อีกอย่างหนึ่งครับ 너무 많아서 더 이상 바랄 것이 없어. ไม่มีเยอะเกินไปจนไม่มีอะไรจะหวังแล้ว 우리는 모두 갖고 싶은 것들이 많은데 เรามีสิ่งที่เราอยากจะได้เยอะถูกไหมครับ 너무 많아서 แต่ว่าเยอะเกิน 더 이상 바랄 것이 없다. มีเยอะเกินจนไม่มีอะไรที่อยากจะได้เพิ่ม 그다음부터는 모든 것이 두려운 거야. ตั้งแต่นั้นแหละครับทุกอย่างจะเป็นความกลัวครับ 그러니까 다른 말로 하면요. หรือถ้าพูดเป็นอีกอย่างหนึ่ง 더 이상 바랄 것이 없다. 행복해 보여요. การที่ไม่มีอะไรที่อยากจะได้เพิ่ม อาจจะดูเหมือนมีความสุขนะครับ 근데 그다음부터 찾아오는 게 두려움이기 때문에 แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความกลัว 행복은 행복인데 어떤 행복이냐? เขาจะมีความสุขครับแต่เป็นความสุขแบบไหน 불행한 행복이에요. เป็นความสุขที่ทุกข์ครับ 행복해야지 불행한 행복이 되면 되겠어요? ความสุขก็ต้องเป็นความสุขถูกไหมครับ จะเป็นความสุขที่ทุกข์ไม่ได้ 여러분들이 스스로 이거는 판단을 เรา 해보라니까요. ลองตรวจสอบตัวเราเองดูครับทุกท่าน 그리고 여러분들이 주변을 놓고 แล้วเราลองมองสิ่งเหล่านี้ 실제인지 아닌지 여러분들이요 จากคนรอบข้างของเรา 확인을 해보세요. 이 말대로인지 ว่าสิ่ง 아닌지. นี้เป็นความจริงหรือไม่ลองยืนยันจากคนรอบข้างเราดูครับ 여러분 우린 전부 다 사는데 어떻게 사느냐? เราใช้ชีวิตบนโลกและเราใช้ชีวิตแบบในโลกแบบไหน 그냥 사는 건 누구나 살 수 있어요. การใช้ชีวิตเฉยๆทุกคนใช้ชีวิตได้ครับ 평화롭게 살 수 있는 사느냐 이거예요. แต่ว่าใช้ 평화롭게. ชีวิตอย่างมีความสงบสุขไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ 평화롭게 사는 방법이 뭔데요? การที่ใช้ชีวิตอย่างสงบนั้นเป็นยังไงครับ 듣고 ฟัง 보고 ดู 말하기 전에 침묵해야 และ 됩니다. ก่อนที่จะพูดต้องเงียบก่อน 여러분 침묵이라는 게 굉장히 중요한 ทุกท่านครั 거예요. บคำว่าเงียบเนี่ยสำคัญมากนะครับ 말을 배우는 데는 2년이면 돼요. ในการเรียนที่จะพูดเนี่ยใช้เวลา2 ปีก็พอครับ 3, 4살짜리도 나보다 태국말 더 เด็ก 잘한다니까. 3-4 ขวบก็พูดภาษาไทยเก่งกว่าอาจารย์เยอะ 어렸을 때 2년 태국어 배우는데 나보다 더 잘해요. เรียนภาษาไทยตอนอายุ2 ขวบเรียนไป2 ปี แต่พูดเก่งกว่าอาจารย์ก็มี 말을 하는 건 그만큼 쉬운 นั่นหมาย 거예요. ความว่าการพูดเนี่ยมันง่าย 근데 말을 안 하고 침묵을 지키는 건 แต่การเงียบและรักษาความเงียบนั้นเอาไว้ 60년을 해도 잘 안 돼. 60 ปีก็ยังทำได้ยากอยู่ 그 얘기는 뭐예요? หมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ 평화가 สันติสุข
침묵을 지키면 평화가 เมื่อ 온다니까요. เรารักษาความเงียบไว้สันติความสงบสุขนั้นจะเกิดขึ้น 침묵이 안 되니까 แต่ปัญหาของเราคือเงียบไม่ได้ครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้น 평화를 찾는 방법은 뭐냐? 침묵할 때 침묵하는 วิธี 거예요. การที่เราจะอยู่ในความสงบคืออะไรคือการที่เวลาที่เราต้องเงียบเรารักษาความเงียบนั้นเอาไว้ 해보세요. 막상 이게 ล 쉬운가? องทำดูครับแล้วเราจะรู้ว่าการเงียบนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย 여러분이 하루 일과를 끝나고 수면이 잠을 잘 자려면 침묵했느냐 안 했느냐 보면 알아요. ถ้าเราจะใช้ชีวิตวันนี้แล้วเราจะนอนใช่ไหมครับ การนอนของเราขึ้นอยู่กับเราเงียบขนาดไหนตลอดทั้งวัน 누구든지 오래 살고 싶어 하거든요. ไม่ว่าใครก็อยากมีชีวิตยืนยาวครับ 근데 오래 사는 게 중요한 게 แต่ 아니에요. สำคัญมันไม่ได้ที่ว่าชีวิตยืนยาวนะครับ 오래 살면서 평화롭게 살아야 แต่ใช้ชีวิตยืนยาวและอยู่ท่ามกลางความสงบ 진짜로 복된 삶을 사는 거고 두 배의 인생을 사는 ถึง 거예요. จะเป็นการดำเนินชีวิตที่เป็นพระพรสองเท่า 그리고 여러분 และอีกอย่างหนึ่งครับ 모든 걸요. 모든 걸 마음에 담는 거. แล้วเอาทุกสิ่งใส่ไว้ในใจ 그러니까 쉽게 얘기하면 หรือถ้าพูดง่าย 모든 걸 다 하려고 하는 거. ๆ การที่อยากจะรู้ไปทุกเรื่อง 이건 좀 능력 있어 보이고 잘하는 것 같지만 มัน 이게 ดูเหมือน 굉장히 มีความ 힘든 สามารถ 거예요. ถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ครับลำบากอยู่คนเดียว 그런 사람들은 하다 보면 ถ้าเป็นแบบนั้นไปเรื่อย 별로 상관없는 거에 심각하게 생각해. ๆ เขาจะค่อนข้างซีเรียสกับสิ่งที่ไม่ต้องซีเรียสครับ 중요한 것은 오히려 돌보지 않아. สิ่งที่สำคัญกับไม่สนใจ 그럼 뭐가 깨지느냐? 평화가 깨지는 แล้วเมื่อเป็น 거예요. แบบนั้นอะไรจะถูกทำลายครับ ความสงบนั้นจะถูกทำลาย 평화는 내가 있을 자리에 있고 내가 해야 될 일을 해야 되는 것이 평화예요. สงบสุขนั้นคือการที่เราทำในสิ่งที่เราต้องทำและเราอยู่ในที่ที่เราควรอยู่ 그래서 우리가 평화롭게 사는 게 중요한 เพราะฉะนั้น 거지요. การใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนั้นสำคัญมาก 그리고 우리가 살아 있어요 지금. แล้วตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ครับ มีชีวิตอยู่ 살아 있다는 것은 뭐냐? การที่เรามีชีวิตนั้นคืออะไร 날마다 여러분 새로워야 คือ 돼요. ทุกๆวันของเราต้องเป็นสิ่งใหม่ครับ 여러분들이 살아 있다는 증거는 날마다 새로운 거예요. หลักฐานที่บอกว่าเรามีชีวิตนั้นหมายความว่าเราทุกวันของเราเป็นสิ่งใหม่ 날마다 새롭게 도전하지 않는다는 건 여러분들이 살아 있지만 그 살아 있는 게 아니라 죽은 การที่ 거예요. เราใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่เราไม่มีการท้าทายมันคือการที่เรามีชีวิตที่ตายอยู่ครับ 여러분 우리가 사랑한다는 게 좋은 것 같아요. ทุกท่านครับการที่เรามีความรักเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีไหมครับ 사랑하면서 살아야죠. เราต้องใช้ชีวิตแบบมีความรักครับ 사랑한다는 게 쉽지 않은 게 뭐냐면 แต่ว่าความรักมันไม่ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับ 사랑했는데 그걸 되돌려 받지 못할 것 같은 위험 때문에 사람들이 사랑에 ผู้ 두려워한다니까. คนหวาดกลัวความรักเพราะกลัวความเสี่ยงที่ว่าเมื่อเรารักเขาแล้วเขาจะไม่รักเราตอบ 여러분 사랑은 좋아해서 사랑해서 그걸로 끝나는 것만 있는 게 ทุกท่าน 아니잖아요. ครับความรักมันไม่ใช่ว่าชอบรักแล้วจบถูกไหมครับ 나는 사랑했는데 반대로 그 사랑이 เรารักเขาแต่ความรักนั้น 상대에서 안 하면 มันไม่กลับมาหาเรา 그거는 충격이 되고 아픔이 되고 슬픔이 มันจะกลายเป็น 되잖아요. ความเศร้าความช็อกและความโศกเศร้า 그럼 그렇다고 사랑 안 할 거예요? แล้วถึงจะเป็นแบบนั้นจะไม่รักเหรอครับ 사랑해야 되는 ก็ต้อง 거예요. มีความรัก 날마다 새롭게. แบบใหม่ทุกวัน 여러분 죽는다는 것은 산다는 것은요? การที่เราบอกว่าเรามีชีวิตนะครับ 여러분 산다는 건 맨날 죽음을 위험에 두고 사는 거예요. การที่เรามีชีวิตนั่นหมายความว่าเราอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงของความตายในทุกๆวัน 그럼 죽음이 두려워서 งั้นเราจะกลัวความตาย 안 살 거예요? แล้วไม่มีชีวิตต่ออย่างนี้แหละครับ 죽음이 두려워도 우리는 살아야 되는 ถึงแม้ว่าเราจะ 거예요. กลัวความตายเราก็ต้องมีชีวิต 여러분 우리가 뭔가 도전을 해. ทุกท่านครับเวลาเราท้าทายบางสิ่ง 도전을 하면 เวลาเราท้าทาย 도전하면 꼭 도전하는 것마다 다 잘 돼요? แล้วทุกอย่างที่เราท้าทายมันรุ่งทุกอันไหมครับ 성공할 때가 있고 실패할 때가 มันก็จะ 있어요. มีช่วงที่เราประสบความสำเร็จในการท้าทายนั้น แล้วก็ล้มเหลวในการท้าทายนั้น 여러분 도전해서 성공했다. ทุกท่านครับท้าทายและประสบความสำเร็จ 그건 기념이 되고 มันก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดี 업적 역사가 돼요. แล้วก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ 실패했다? แต่ล้มเหลว 그건 교훈이 되는 มัน 거예요. จะกลายเป็นบทเรียนครับ 또
실패할 수 있어도 도전하는 เพราะฉะนั้น 거예요. ถึงแม้ว่าล้มเหลวเราท้าทายได้ 그래서 새롭게 날마다 도전하는 것이 살아있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่เราท้าทายโดยการที่เราเป็นสิ่งใหม่ในทุกๆวันนั้นคือการที่เรามีชีวิตครับ 위험하다고 도전을 안 해. แต่กลับกันเพราะว่ามันเสี่ยงก็เลยไม่ท้าทาย 위험해도 도전을 해야 되는 거야. มันเสี่ยงเราก็เลยต้องท้าทายครับ 그 위험을 두려워하는 거 이게요. แล้วการที่เรากลัวการความเสี่ยงเหล่านี้ 더 큰 위험이에요. คือสิ่งที่อันตรายกว่าครับ 근데 두려워하는 위험보다 더 큰 위험이 뭐냐? และสิ่งที่อันตรายมากยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 아예 생각조차 안 하는 거야. คือการไม่แม้แต่จะคิด 여러분들한테 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 이 소망이 เขาให้มีความ 평화가 หวัง 살아있다는 것이 และการมีชีวิตนี้ 그냥 지식으로 끝나면 아무 의미가 ถ้ามัน 없어요. จบลงด้วยความรู้นะครับมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับทุกท่าน 여러분의 삶에 실제적으로 적용하고 แต่ขอให้เรานำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราจริง 성취시켜야 ๆ 된다니까요. และให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรา 그때 이 지식이 여러분들에게 살아있는 힘이 되는 แล้วใน 거예요. ตอนนั้นเองครับที่ความรู้เหล่านี้จะเป็นความรู้ที่มีชีวิตและเป็นกำลังให้แก่เรา 오늘 본문은요. หัวข้อวันนี้ครับ 회개하지 않는 세상이에요. คือโลกที่ไม่กลับใจครับ 그래서 여러분들이요. ทุกท่านครับ 이 회개하지 않는 세상이라는 게 뭐냐? โลกที่ไม่กลับใจเนี่ยหมายความว่ายังไง 예수님의 공생애를 보면 ถ้าเราดูชีวิตของพระเยซูนะครับ 여러분 예수님이 탄생은 어디서 하셨죠? พระเยซูทรงประสูติที่ไหนครับ 탄생은 พระองค์ทรงประสูติ 베들레헴에서 하셨어요. ที่เบธเลเฮมครับ 그다음에 성장은요? แล้วพระองค์ทรงเติบโตที่ไหนครับ 성장은 어디서 했어요? ที่ไหนครับ 예수님을 호칭할 때 뭐라고 호칭해요? ในตอนเรียกพระเยซูเราเรียกพระเยซูว่าชาวอะไรครับ 저 나사렛이지요. ใช่ครับเติบโตที่นาซาเร็ต 나사렛 예수라 왜 예수님이 가나안 동네 나사렛에서 성장하셨기 เพราะพระองค์ 때문에 ทรงเติบโตที่เมืองนั้น 예수님을 연약하게 표현할 때는 เวลาเราพูด 나사렛 예수라고 표현하는 เว 거예요. ลาพูดถึงพระเยซูผู้อ่อนแอก็จะพูดว่าพระเยซูชาวนาซาเร็ต 근데 실제 사역은 어디서 하셨느냐? แล้วพระองค์ทรงทำพันธกิจที่ไหน 가버나움이라는 곳에서 하셨어요. คาเบอร์นาอุมครับ 근데 이게 회개하지 않는 도시와 관계가 된다니까요. แต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโลกที่ไม่กลับใจนะครับ กับเมืองที่ไม่กลับใจ 보라신, โฮลาซิน 베세다 เบสไซดา 이거는요 다 가버나움 근처 지역에 있는 เมือง 곳이에요. เหล่านี้เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับคาเปอร์นาอุมทั้งนั้นครับ 다 예수님이 사역했던 곳이에요. คือพื้นที่ที่พระเยซูทำภารกิจมาโดยตลอด 베세다 같은 경우는 오병이어의 기적을 일으켰던 그 지역이에요. อย่างเบสไซดานะครับเป็นพื้นที่ที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ของขนมปัง5 ก้อนกับปลา 2 ตัว 그다음에 두로와 시돈 แล้วไทระกับไซดอนครับ 이건 이방 국가고 อันนี้เมืองต่างชาติ 성경에서 두로와 시돈은 이 음란과 음욕의 상징적인 และ 도시예요. เมืองไทระกับเมืองไซดอนนะครับเป็นเมืองแห่งการล่วงประเวณีและความลามก 여기서 예수님이 이적도 일으키시고 설교도 하셨는데 แล้วในที่แห่งนี้พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ด้วยทรงเทศนาด้วย 복음을 듣지 않고 แต่พวกเขาไม่ฟังข่าวประเสริฐ 듣고도 회개하지 않는 ถึ 거예요. งฟังแล้วก็ไม่กลับใจ 그래서 예수님께서 심판 날에 แล้วพระเยซูเมื่อถึงวันพิพากษานั้น 심판 날에 이 두로와 시돈이 พระองค์จะทรงพิพากษาไทระและไซดอน 가버나움과 คาเปอร์นาอุม 여기가 และโซโดม 소돔과 고모라보다 ที่แห่งเหล่านี้ 더 큰 심판을 받을 จะรับ 거예요. การพิพากษาที่ใหญ่กว่าโซโดมและโกโมรา 그래서 여러분 회개하지 않는 게 그렇게 중요한 ท่าน 거예요. ครับสำคัญมากนะครับการไม่กลับใจเนี่ย 우린 죄를 지을 수 있는데 เราทำบาปได้ 그 죄를 짓는 것 갖고 예수님이 뭐라 그러는 것이 พระ 아니라 เยซูไม่เคยว่าในเรื่องที่เราทำบาปนะครับ 죄를 짓고도 그리스도께로 돌아오지 않는 게 그리스도 예수님은 하시는 แต่สิ่งที่พระเย 말씀인 ซูกำลังตรัสคือทำบาปแล้วแต่ยังไม่กลับใจอยู่ 거예요. 예수님의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์ของพระเยซูคืออะไรทราบไหมครับ 아까 아침에 얘기했잖아요. 알면서도 용서해 เหมือนกับ 준다니까요. ที่พูดไปในตอนเช้าว่า พระเจ้าทรงรู้แต่พระเจ้าก็ทรงให้อภัย 왜? ทำไมครับ 죄인을 구원하러 เพราะ 오셨으니까. พระองค์เสด็จมาเพื่อ
อภัยโทษบาปแก่คน 근데 บาป 그 죄인이 회개하지 않으면 แต่กลับกันถ้าคนบาปนั้นกลับไม่กลับใจ 심판하셔야 되는 게 맞는 พระองค์ก็ต้อ 거지요. งพิพากษามันถึงจะถูก 그래서 우리가 지금 회개하지 않는 세상에 살고 있는 แล้ว 거예요. เรากำลังใช้ชีวิตในโลกใบนี้ที่ไม่มีการกลับใจครับ 그래서 우리가 첫째는 복음을 아는 게 เพ 중요하지만 ราะฉะนั้นลำดับแรกสิ่งที่สำคัญกับเราคือการที่เรารู้จักข่าวประเสริฐ 복음을 알고 복음을 가졌음에도 우리는 순간순간 죄를 지을 수 แต่ 있다고. สำหรับเราแล้วถึงแม้ว่าจะถือครองและรู้จักข่าวประเสริฐแต่ในแต่ละขณะหรือชั่วขณะหนึ่งเราสามารถทำบาปได้ 그때마다 예수님이 원하시는 거, 요구하시는 건 뭐냐? 회개해, แล้ว 회개해. ในทุกๆครั้งที่เราอยู่ท่ามกลางความบาปในขณะนั้นสิ่งที่พระเยซูทรงต้องการคือการกลับใจ 그러니까 그리스도께로 빨리 돌아가야 되는 คือการที่ 거예요. เราต้องรีบกลับไปสู่พระคริสต์ครับ 예수님께서 하신 พระเย 말씀이라니까요. ซูทรงตรัสด้วยตัวพระองค์เอง 누구 앞에서 천지의 주제이신 แล้วต่อ 하나님 หน้า 앞에서 ใครครับต่อหน้าพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกครับ 천지의 주제이신 하나님 앞에서 말씀하시는 건데요. พระองค์ทรงตรัสต่อหน้าพระบิดา 이 땅에 슬기롭고 지혜로운 자들이 있어요. ในโลกใบนี้มีคนที่มีสติปัญญาและความรู้ครับ 슬기롭고 지혜로운 자들한테는요. สำหรับคนเหล่านี้นะครับ 이 하나님 나라의 비밀을 숨기셨다는 거예요. พระ 숨기셨. องค์ทรงซ่อนแผ่นดินของพระองค์เอาไว้แก่พวก 숨기고 เขาเหล่านี้ 숨기고 싶어서 숨기신 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าพระองค์อยากซ่อนก็เลยซ่อนเอาไว้นะครับ 슬기롭고 지혜롭다고 하는 자들의 특징이 뭐냐? เพราะเอกลักษณ์ของคนที่บอกว่าตนนั้นมีปัญญา มีความรู้คืออะไรรู้ไหมครับ 자기가 다 할 수 있다는 เขาบอก 거예요. ว่าเขาทำเองได้ 내가 자기 자신을 책임질 수 있다는 เขา 거예요. สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ 정말 다 할 수 있고 정말 책임질 수 있느냐? แล้วทำเองได้จริงไหมแล้วรับผิดชอบได้จริงไหม 여러분 그 능력이 언제까지 어디까지 가겠어요? ทุกท่านครับความสามารถนั้นมันจะไปไกลแค่ไหนเชียวครับ 그래서 여러분 슬기롭고 지혜로운 이게 세상적으로는 고맙지만 เพราะฉะนั้นการมีสติปัญญาหรือมีความรู้ในด้านของโลกเนี่ยถือว่าดี 현재의 주제이신 하나님을 모르고 그 하나님이 보내주신 그리스도를 모르고 슬기롭고 지혜로운 แต่ 거는요. การมีสติปัญญาและความรู้โดยที่ไม่รู้จักพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและไม่รู้จักกับพระคริสต์และมีปัญญา 그건 복인 것 같지만 저주예요, 저주. ไม่เรียกว่าพระพรนะครับเรียกว่าคำสาปแช่ง 그래서 어린아이한테는 เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กเล็ก 나타내신다는 พระองค์ 거예요. จะทรงเปิดเผย 나타내신다는 건 คำว่าพระองค์ทรงเปิดเผยเนี่ย 열어서 보여주시는 หมาย 거예요. ความว่าพระเจ้าจะเปิดให้เห็น 또 은혜가 임한 사람만이 เพราะฉะนั้นมีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับพระคุณเท่านั้น 하나님 나라의 비밀을 들을 수 있고 알 수 있다니까요. รู้และได้รับถึงแผ่นดินของพระเจ้าครับ 여러분 하나님의 나라를 ทุกท่านครับอาณาจักรของพระเจ้า 논리와 지성과 지식과 이성으로 알 수 있겠어요? จะสามารถรู้ได้จากตรรกะความรู้ความเข้าใจความสมเหตุสมผลไหมครับ 만약에 논리와 지성과 이성으로 천국을 얻을 수 있고 천국을 알 수 있다면 슬기롭고 지혜로운 자들이 해야 되는 거 ถ้า 맞지요? เราบอกว่าแผ่นดินสวรรค์นั้น สามารถรู้จักและสามารถเข้าไปได้โดยผ่านความรู้ปัญญาตรรกะและเหตุผล ถ้าเป็นแบบนั้นคนที่ฉลาดและมีความรู้ เขาก็ต้องได้ไปสิครับ 그래서 여러분이요 모든 것을 볼 때 เพราะฉะนั้นเวลาเรามองดูทุกสิ่งนะครับ 어떤 것이 옳으냐? อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องครับ 다 옳은 거는 하나밖에 없어요. สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่อย่างเดียว 아버지의 뜻과 맞는 것만 옳은 거예요. สิ่งที่ตามพระประสงค์ของพระบิดาเท่านั้นครับที่เรียกว่าถูกต้อง 그래서 예수님께서 뭐라고 말씀하시는 거예요? แล้วพระเยซูทรงตรัสว่าอะไรครับ 내게로 오라는 거예요. จงมาหาเรา 누구에게? บอกแก่ใครครับ 수고하고 ผู้ที่เหน็ดเหนื่อย 무거운 짐진 และ 자들에게. แบกภาระหนัก 수고하고 무거운 짐진 자들의 특징이 뭐냐? แล้วเอกลักษณ์ของผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักคืออะไร 이 사람들이 슬기롭고 지혜롭다고 하는 자들이에요. คือคนที่บอกว่าตนฉลาดและมีปัญญา 겉으로 보기엔
ภายนอกของพวกเขานะครับ 슬기롭고 지혜로운데 ดูฉลาดดูมีปัญญาดูมีความรู้ 그 슬기랑 지혜가 하나님으로부터 온 게 아니면 แต่ว่าเมื่อปัญญาเหล่านั้นความรู้เหล่านั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า 그게 수고하고 무거운 짐으로 นั่นจะปรา 나타난다고요. กฏออกมาเป็นความเหน็ดเหนื่อยและภาระหนักครับ 다시 말해서 พูดใหม่นะครับ 처음과 끝이 여러분 จุดเริ่ม 달라져요. ต้นและจุดจบแตกต่างกัน 처음엔 슬기롭고 지혜로운 것 ต 같았는데 อนแรกดูเหมือนฉลาดและมีปัญญา 그게 언제까지 가냐 이거예요. แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะไปได้นานแค่ไหนกันเชียวครับ 그게 한계가 있다 이거예요. มันมีลิมิต 여러분 우물 안에 개구리가 있어요. ทุกท่านครับในในบ่อน้ำเนี่ยมีกบอยู่ตัวหนึ่ง 그 우물 안에 개구리한테 바다를 설명하면 알겠어요? แล้วถ้าเราไปอธิบายทะเลให้กบตัวนั้นที่อยู่ในบ่อน้ำมันจะรู้เรื่องไหมครับ 그 우물이라는 공간 안에 갇혀 있는 개구리한테 바다를 설명해봐야 공간에 갇혀 있기 때문에 ก 모른다니까요. บที่อยู่ในบ่อน้ำไม่ว่าจะอธิบายถึงทะเลมากแค่ไหนเขาจะไม่มีทางเข้าใจครับ 여러분 여름만 살다가 죽는 곤충이 있어요. ทุกท่านครับมันจะมีแมลงชนิดหนึ่งที่จะมีชีวิตแค่ในช่วงฤดูร้อน 그 여름만 살다가 가을이 오기 전에 죽는 그 곤충한테 และกับแมลงตัวนั้นที่มีชีวิตแค่ในฤดูร้อน 눈을 설명해주면 ไปอธิบาย 알수 있겠어요? ให้มันรู้มันจะรู้เรื่องไหมครับ 그 곤충은 시간에 제약받는 삶을 살기 때문에 알 수가 없어요. เพราะว่าเป็นชีวิตที่ถูกจำกัดไว้ด้วยพื้นที่และเวลาเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ 조금 전문성이 있다는 사람한테 กับคนที่มีความเชี่ยวชาญ 세상의 도를 가르쳐 주면요, เราไปบอกความจริงของโลกให้เขาฟัง 그 사람이 깨닫지를 못해요. เขาก็จะไม่ตระหนักครับ 왜 자기가 갖고 있는 지식이 전부요, 거기에 만족해있기 เพราะความรู้ 때문에. ที่เขามีอยู่คือทุกสิ่งและเขาพอใจกับความรู้ของตนเอง 마찬가지로 여러분 교만한 เช่ 자들한테는요, นกันครับคนที่หญิงยโสนะครับ 복음의 비밀을 전해도 알아듣지 ถึง 못해요. จะพูดถึงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐเขาก็จะไม่ตระหนัก 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 교만한 사람들의 특징은 เอกลักษณ์ของคนหญิงยโสหรือโอหัง 교만 중에 교만이 하나님의 말씀을 듣지 않는 그게 교만이라는 사실을 몰라서 그래요. เพราะเขาไม่รู้ครับว่าความหญิงยโสในความหญิงยโสคือการไม่รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า 그래서 성경은 뭐라고 얘기하고 있습니까? เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์กำลังพูดถึงอะไรอยู่ครับ 쉬게 하는데 그냥 쉬게 하리라 그러면 되는데 พระองค์แค่บอกว่าจะได้หยุดพักก็จบ 다 쉬게 하려는데 왜 다 쉬게? เจ้าทั้งหลายได้หยุดพัก 다 쉬게 하리라는 그 예수님이 하신 말씀은 뭐예요? มันหมายความว่าอย่างไรครับ 땅에 사람들이 다 수고하고 무거운 짐을 지고 있다는 หมายความ 거예요. ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยู่ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยและภาระหนัก 그래서 여러분 쉬게 하기 위해서 어떻게 해야 돼요? 그리스도의 멍에를 줘야지 และ 멍에. เพื่อที่จะหยุดพักก็ต้องมีแอกของพระคริสต์ครับ 그리스도의 멍에가 뭐냐? แอกของพระคริสต์นั่นคืออะไร 그리스도 멍에가 십자가지요. ไม้กางเขนครับ 그리스도는 이 땅에 그 십자가를 지시려고 เพราะพระเย 오셨으니까요. ซูทรงเสด็จมาบนแผ่นดินนี้เพื่อที่พระองค์จะทรงแบกไม้กางเขน 근데 멍에인 이 십자가가 แล้วไม้กางเขนที่เป็นแอกนี้ 모든 관계를 회복시켜 주는 거야. จะลื้อฟื้นความสัมพันธ์ทั้งหมดครับ 그 관계 회복이 됐다는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดได้รับการลื้อฟื้นคืออะไร 그게 평안함이에요. นั่นคือสันติสุขครับ 일시적인 평안이 아니라 영원한 ไม่ 평안함. ใช่สันติสุขเพียงชั่วคราวแต่เป็นสันติสุขอันเป็นนิรันดร์ 그래서 그 그리스도를 따르는 삶을 사는 거예요, เรา 우리가. จึงดำเนินชีวิตที่ติดตามพระคริสต์ครับ 그리스도를 따르는 삶을 사는 게 뭐예요? แล้วชีวิตที่ติดตามพระคริสต์นั่นคืออะไรครับ 우리가 십자가의 길 속으로 들어가는 คือการที่ 거예요. เราเข้าไปสู่ทางแห่งไม้กางเขนครับ 십자가를 바라보는 게 아니라 십자가를 얘가 갔던 길을 따라가는 거라고. ไม่ใช่แค่มองไปที่ไม้กางเขนแต่เราไปในทางของไม้กางเขนครับ 그러면 체험되어지는 게 역시 뭐냐? งั้นสิ่งที่เราจะมีประสบการณ์นั่นคืออะไร 마음이 온유해져요. ใจของเราจะจิตใจสุภาพอ่อนสุภาพครับ 여러분 온유라는 게 뭐냐? คำว่าสุภาพอ่อนโยนนั่นคืออะไร 야생마 알죠? 야생마. เรารู้จักม้าป่าถูกไหมครับ 그 야생마가 길들여진 게 การ 온유예요. ที่ม้าป่านั้นถูกคุมไว้นั่นแหละครับสุภาพอ่อนโยน 전에는 막 그 말이 막 그냥 들판을 막 혼자 막 돌아다녔어. ก่อนหน้านี้ม้าอยากไปไหนก็ไป เดินตามใจชอบ 근데 그 말을 훈련시키는 사람한테
훈련을 받았어. แต่ว่าเขาได้รับการฝึกฝนจากเจ้าของมัน 이제는 전에 같지 않고 มันก็เลยไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนี้ครับ 그 훈련사의 말대로 순종하면서 가는 แล้ว 거예요. ก็เชื่อฟังตามผู้ฝึกฝนของมัน 그럼 옛날에 그 기질이 없어졌느냐? 안 없어진 นั่นหมายความว่า 거예요. สันดานเก่านั้นหายไปไหมไม่ครับ 있는데 변한 ยัง 거지요. มีอยู่แต่มันเปลี่ยนไป 그게 온유예요, นั่นแหละ 여러분. ครับคืออ่อนสุภาพ 그럼 그 사람은 온유한 것뿐만 아니라 และ 겸손해진다. ถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่ใช่เพียงแค่อ่อนสุภาพเท่านั้นครับแต่เขาจะถ่อมใจด้วย 겸손이라는 거는 คำว่าถ่อมใจ 말도 겸손해야 되고 หมายความว่าทั้งคำพูด 행동도 겸손해야죠. และการกระทำด้วย 여러분, ทุกท่านครับ 여러분 보이지 않게 여러분들이 이 돈을 저축할 수 있는 방법이 있어요. มีวิธีที่เราจะสามารถออมเงินได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ 여러분들이 힘 안 들이고 돈을 버는 방법이 있다고. แล้วก็มีวิธีที่เราจะหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยด้วย 여러분들이 아무것도 안 했는데 돈을 손해 보는 경우도 있어요. แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสมันจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เราขาดทุนก็มี 그게 뭐냐? แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ 여러분 예의예요, 예의. คือ 봐. มารยาทครับ 예의가 뭐냐? มารยาทคืออะไร 여러분들 누구한테 예의를 지켜요? ทุกท่านครับเรารักษามารยาทกับใครบางคน 내 윗사람들한테 예의를 지켜. เรารักษามารยาทต่อคนที่อยู่สูงกว่าเรา 지킬 때 뭐 예의 지켰다고 해서 뭐 생기는 거 있어요? แล้วเรารักษามารยาทแล้วเราได้อะไรไหมครับ 여러분 눈에 안 보여서 그렇죠. มันแค่มองไม่เห็นด้วยตา 여러분들이 여러분들의 윗사람한테 예의를 지킬 때 การที่เรารักษามารยาทต่อคนที่อยู่สูงกว่าเรา 그 시간에 เวลานั้นแหละครับ 보이지 않게 여러분들한테 โดยที่ตาเรามองไม่เห็น 이자가 생겨 이자. มันจะกลายเป็นดอกเบี้ยที่อยู่ในเราครับ 이거 진짜 보이지 않는 크레딧이 쌓이는 거예요, 여러분. อันนี้คือการที่เรามีเครดิตโดยที่ตาเรามองไม่เห็น 그럼 항상 얘기하지만 반대가 있잖아요. งั้นอาจารย์ก็พูดโดยเสมอมันก็ต้องมีตรงข้ามกัน 여러분 예의를 안 지켰다. ถ้าเราไม่รักษามารยาท 여러분들이 갖고 있었던 돈이 เงินที่เรามีอยู่ 그대로 있는데요? มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม 아니요. แต่ไม่ครับ 여러분들 손해 본 거예요. เราขาดทุนอยู่ 겸손이 뭐냐? 예의예요, 여러분. การถ่อมใจคืออะไรคือมารยาทครับ 온유가 뭐냐? 예의예요. แล้วอ่อนสุภาพคืออะไรครับ ก็คือมารยาท 눈에 보이는 것만이 돈이 아니에요. ไม่ใช่สิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้นที่เรียกว่าเงิน 눈에 보이는 돈은 어떻게 보면 가짜 เงินที่ 돈이에요. ตามองเห็นถ้าดูในมุมหนึ่งมันคือเงินปลอมนะครับ 진짜 돈은 보이지 않는 เงิ 거예요. นจริงๆคือเงินที่ตามองไม่เห็น 그게 여러분 예의예요, และนั่น 예의. คือมารยาท 그 그리스도를 따르는 삶을 살면 예의를 가지고 살 수 ถ้าเรา 있어요. ดำเนินชีวิตที่ติดตามพระคริสต์เราจะดำเนินชีวิตที่มีมารยาทจริงๆครับ 그래서 그리스도의 멍에를 이해하고 그리스도를 따르는 삶, 그게 다시 말하면 และผู้ที่มีแอกของพระคริสต์และชีวิตที่ติดตามพระคริสต์ 그리스도인의 삶이지요. นั่นคือชีวิตของคริสเตียนครับ 그리스도인의 삶의 특징이 뭐예요? เอกลักษณ์ของชีวิตของคริสเตียนคืออะไรครับทุกท่าน 오늘 말씀하시잖아요. 다 수고하고 무거운 짐자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. วันนี้พระวจนะก็บอกอย่างชัดเจนครับว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก 이 땅의 모든 사람들이 수고하고 คนทุกคนในโลกใบนี้เหน็ดเหนื่อย 무거운 짐, และแบกภาระหนัก 다 수고하고 무거운 짐을 지고 있다 คน 이거예요. ทุกคนแบกสิ่งเหล่านี้อยู่ 그럼 쉬게 하겠다. 이게 그 사람들 다 쉬게 해. งั้นพระองค์บอกว่าจะให้ทุกคนได้หยุดพัก 어떻게 해요? ยังไงครับ 쉬는 방법이 뭐예요? วิธีการที่จะหยุดพักคืออะไร 이 땅에 다른 방법 없어요. ในโลกใบนี้ไม่มีวิธีอื่นครับ 예수님이 나오라 했으니까 예수님께로 나가는 พระเยซูบอ 거예요. กว่าจงมาหาเรางั้นเราก็ไปหาพระองค์แค่นั้น 그래서 예수님이 하신 말씀은 뭐예요? แล้วพระเยซูทรงตรัสว่าอะไรครับ 내 멍에는 쉽고 แอกของเรานั้นเบา 내 짐은 หรือแอกของเรานั้นพอเหมาะและ ครับ ภาระของเรา 가볍다라는 거지요. ก็เบา 여러분 멍에가 어떻게 쉬워요? ทุกท่านครับแอกเนี่ยมันจะพอเหมาะได้ยังไงครับ 짐이 어떻게 가벼워요? แล้วภาระมันจะไปเบาได้ยังไงครับ 그리스도 바깥에 있으면 그 멍에는 무조건 수고한 거고 ถ้าอยู่นอกพระคริสต์นะครับแอกนั้นจะเป็นแอกที่หนักและเหน็ดเหนื่อย
그 짐은 무조건 무거운 และภาระ 거예요. นั้นก็จะหนักอึ้งแน่นอน 그리스도 안에 있으면 แต่เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์ 같은 멍에인데 มันคือแองเดียวกัน 그리스도 안에 있다는 증거가 뭐냐? 쉬운 거예요. แต่หลักฐานที่บอกว่าแองนั้นเราอยู่ในพระคริสต์คือการที่แองนั้นพอเหมาะกับเรา 같은 짐인데 ทั้งที่มันคือภาระเหมือนเดิม 그 짐은 แต่ภาระเหล่านั้น 가벼운 거예요. กลับเบาครับ 여러분 어린아이가 ทุกท่านครับเด็กเล็ก 뭔가 목에 걸려 있는 게 있다. มีบางอย่างติดอยู่ที่คอของเขา 손에 들은 게 있다. หรือว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในมือของเขา 미안한 얘기지만 부모가 없는 어린아이는 자기 목에 걸려 있으면 목에 걸린 대로 손에 있으면 손에 있는 대로 자꾸 혼자 들고 ขอ 가야지요. โทษนะครับแต่ว่าเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อะไรที่อยู่ในมือเขาเขาต้องเป็นคนแบกเอง อะไรที่อยู่ที่คอของเขาเขาต้องเป็นคนแบกเองทั้งหมด 근데 부모가 있는 แต่กับ 아이는요. เด็กที่มีพ่อแม่ล่ะครับ 그 부모가 아이가 혼자 멍에를 메고 무거운 짐을 지고 가는데 그냥 보고만 있겠어요? ถ้าเห็นว่าลูกของเรานั้นแบกแอกถือภาระคิดว่าจะปล่อยไว้ให้ลูกเดินเองอย่างนี้แหละครับ 하나님의 말씀은 실제의 พระวจนะ 말씀이라니까요. คำของพระเจ้าคือพระวจนะที่มีชีวิตอยู่ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이게 굉장히 중요해요. สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ 시간, เวลา 생명, ชีวิต 자연, ธรรมชาติ 사람. มนุษย์ 우리의 이 삶이 다 이 안에 있어요. ชี 그죠? วิตเราอยู่ในนี้หมดถูกไหมครับ 우리 다 시간 속에 살아요. เราใช้ชีวิตอยู่ในเวลา 자연이 있는 공간에 และ 살아요. เราใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ที่ชื่อว่าธรรมชาติ 사람과 더불어 생명을 가지고 และ 살아요. ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ที่มีชีวิต 여러분들한테 이게 보여야 돼요. และเราต้องมองเห็นสิ่งนี้ 이게 진짜 보이려면 ถ้าเราจะมองเห็นสิ่งนี้จริงๆนะครับ 중요한 조건이 하나가 있어요. มีเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญมาก 남자한테는 สำหรับผู้ชาย 여자가 안 보여야 돼. ต้องมองไม่เห็นผู้หญิง 여자한테는 สำหรับผู้หญิง 남자가 안 보여야 ต้องมอง 돼요. ไม่เห็นผู้ชาย 우리한테 가장 중요한 이게 สิ่งเหล่านี้ที่สำคัญสำหรับเรา 뭐에 가려 있는 거냐? มันถูกบังไว้ด้วยอะไรรู้ไหมครับ 남자한테는 여자예요. สำหรับผู้ชายแล้วถูกผู้หญิงบังไว้ 여자한테는 และ 남자예요. สำหรับผู้หญิงแล้วก็ถูกผู้ชายบังไว้ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 이 땅에는 남자 여자밖에 เพราะว่าโล 없거든요. กนี้มีแค่ผู้หญิงและผู้ชาย 여자가 없으면 ถ้าไม่มีผู้หญิง 남자가 존재할 이유가 มัน 없어요. ผู้ชายก็จะไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่บนโลก 남자가 없으면 แล้วถ้าไม่มีผู้ชาย 여자가 존재할 이유가 ผู้ 없어요. หญิงก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีชีวิตบนโลก 남자 여자가 같이 존재하는 곳이 세상이에요. งั้นโลกใบนี้คือสถานที่ที่มีชายและหญิง 그래서 남자한테 모든 시선은 전부 여자한테 가 งั้น 있다니까요. จุดโฟกัสทั้งหมดของผู้ชายอยู่ที่ผู้หญิง 여자한테 모든 시선은 남자한테 가 และ 있어요. จุดโฟกัสทั้งหมดของผู้หญิงก็อยู่ที่ผู้ชาย 그 때문에 이 가장 중요한 것들이 가려져 버리는 และเพราะ 거예요. ไปโฟกัสอยู่ที่ผู้หญิงและผู้ชาย ก็เลยมองไม่เห็นสิ่งที่สำคัญอย่างเวลาชีวิตธรรมชาติและมนุษย์ 그만큼 มันหมายความว่า 이 땅의 문제는 남자한테는 여자고 여자한테는 남자인 ปัญหา 거예요. ในโลกนี้สำหรับผู้ชายแล้วคือผู้หญิง และสำหรับผู้หญิงแล้วปัญหาคือผู้ชาย 반대로 งั้น 그 กลับกัน 남자한테 여자를 뛰어넘으려면 이걸 여러분들이 알아야 되는 ถ้าจะ 거예요. ก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้เราต้องมองเห็นสิ่งเหล่านี้จริง ๆ ครับ 너무 어렵습니까? ยากไปไหมครับ 반응이 없어요. ดูไม่มีการตอบสนอง ก็เลย 어쨌든 이것까지는 이해를 못해도 โอเค 여러분들한테 ตรงนี้ 이게 ไม่เข้าใจ 보여야 ไม่เป็นไร 돼요. แต่ว่าขอให้เรามองเห็นเวลาชีวิตธรรมชาติและมนุษย์ 여러분한테 무엇보다도 시간이 소중해야 เพราะ 돼요. ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเวลาสำคัญมากสำหรับเรา 자연이라는 공간이 보여줘야 แล้วเรา 돼요. ต้องมองเห็นธรรมชาติที่ชื่อว่าสถานที่ 그래서 여러분 사람인 나 자신과 แล้วมองเห็นเราที่เป็นมนุษย์ 내가 만나는 사람인 내 옆 사람 และ 중요한 ค 거예요. นรอบข้างของเราที่เป็นมนุษย์เช่นกันสำคัญมาก 그 생명 และชีวิต 이게 전부 다 สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด 그리스도로 통일돼야 ต้อง 돼요. เชื่อมโยงด้วยกันในพระคริสต์ 그리스도 안에 있는 시간, เวลาที่อยู่ในพระคริสต์ 그리스도 안에 있는 생명, ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ 그리스도로 말미암아 만들어진 만물, ธรรมชาติและทุกสรรพสิ่งที่ถูกสร้างโดยพระคริสต์ 하나님의 형상인 사람, 네. 곧
그리스도의 형상인 사람. มนุษย์ที่เป็นพระฉายาของพระเจ้าและเป็นพระฉายาของพระคริสต์ 여러분들이 이것을 아는 만큼 ยิ่งเรารู้จักสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ 그리스도를 아는 거예요. เราจะรู้จักพระคริสต์เท่านั้น 그리스도를 아는 만큼 여러분들 이게 보여요. และยิ่งเรารู้จักพระคริสต์เราจะยิ่งมองเห็นสิ่งเหล่านี้ครับ 그때 비로소 그리스도께서 ในตอนนั้นเองครับที่พระคริสต์ 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. จะทรงตรัสแก่เราว่าผู้ที่แบบเหน็ดเหนื่อยและแบบภาระหนักจงมาหาเรา 내가 너희를 쉬게 เรา 하리라. จะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก 내 멍에는 쉽고 내 짐은 แต่ 가벼우니라. ของเรานั้นพอเหมาะและภาระของเราก็เบา 세상 사람들은 말은 안 하지만 다 수고하고 무거운 คน 짐이라니까요. โลกใบนี้เขาแค่ไม่พูดครับแต่ว่าสำหรับเขาแล้วเหนื่อยและเป็นภาระหนักจริง 근데 세상 사람들이 이 말씀을 못 들어봤잖아요. ๆ แต่คนในโลกไม่เคยได้ยินพระวจนะนี้ 못 들었으니까 여전히 수고하고 무거운 짐을 지고 살아가는 แล้ว 거예요. เขาไม่เคยได้ยินเขาก็เลยต้องแบกสิ่งเหล่านี้ไว้ต่อไป 여러분들도 마찬가지로 들었는데 และเราก็เหมือนกันฟังแล้ว 이 말씀이 여러분들한테 살아있는 말씀이 아니면 แต่ถ้าพระวจนะนี้ไม่ใช่พระวจนะที่มีชีวิตแก่เรา 여러분들 똑같이 불신자처럼 수고하고 무거운 짐을 지고 사는 거예요. ก็จะใช้ชีวิตโดยเหนื่อยและแบบภาระหนักเหมือนกับผู้ไม่เชื่อ 여러분들이 믿든 안 믿든 ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม 이 마태복음 11장 20절에서 30절의 말씀은 พระวจนะในมัทธิวบทที่11ข้อ20ถึง30นี้ 천지의 주제이신 하나님께서 보내신 그리스도가 직접 하신 말씀입니다. เป็นพระวจนะที่พระเยซูคริสต์ผู้ที่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินทรงประทานมาให้ตรัสด้วยตัวพระองค์เอง 보내심을 받은 자가 ผู้ที่รับการส่งมา 부르심을 받은 자들에게 ส่งต่อให้แก่ผู้ที่ได้รับการทรงเรียก 여러분들이 이 말씀이 들리려면 เพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้ยินพระวจนะนี้จริง 여러분들은 아 하나님이 나를 부르셨구나. ๆ เราต้องรู้ครับว่าอ๋อพระเจ้าทรงเรียกเรา 부르심에 대한 소명이 있어야 됩니다. เราต้องมีความมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าครับ 그게 여러분의 올바른 시작이에요. และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องของเรา 올바른 시작은 올바른 결과가 나오게 돼 จุด 있어요. เริ่มต้นที่ถูกต้องจะเกิดมาด้วยผลที่ถูกต้อง 여러분들이 지금 힘들다, ถ้าตอนนี้เราลำบาก 어렵다, ยาก 왜 그러느냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 여러분 시작이 잘못된 เพราะจุดเริ่ม 거예요. ต้นเราผิดไงครับ 그럼 방법은 뭐냐? งั้นวิธีการล่ะคืออะไร 다시 올바르게 시작하는 งั้นก็เริ่ 거예요. มต้นใหม่ให้มันถูกต้องนะครับ 그게 새로운 นั่นแหละค 시작이에요. รับคือการเริ่มต้นใหม่ 여러분들이 새롭게 시작하지 않으면 ถ้าเราไม่เริ่มต้นใหม่นะครับ 여전히 수고하고 무거운 짐을 지고 เราก็ยัง 또 คง 가야 돼요. เหน็ดเหนื่อยและแบบภาระหนักและเดินต่อไป 수고하고 무거운 짐을 갖고 있는데 어떻게 새롭게 합니까? เราแบกภาระหนักและเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ได้ไงครับ 내가 오늘을 새롭게 사는 방법은 어제 졌던 수고하고 무거운 짐을 다 내려놓는 การที่เรา 거예요. จะใช้ชีวิตวันนี้ให้เป็นสิ่งใหม่ คือการที่เราวางความเหน็ดเหนื่อยและภาระหนักของเมื่อวานนี้ไว้กับที่และเริ่มต้นใหม่ 그래서 여러분들이 중요한 게 เพราะ 뭐냐? ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร 말을 듣는 거, 경청하는 거, 집중해서 경청하는 게 การ 중요해요. ตั้งใจฟังอย่างจดจ่อสำคัญมาก 여러분들 10명이 있으면요. ถ้าเรามีอยู่10 คน 통계적으로 보면 ถ้าดูตามสถิตินะครับ 20%만 경청을 해요. มีแค่ 20% ที่ตั้งใจฟัง 그걸 개인한테 적용시키면 แล้วถ้าเอามาใช้กับส่วนตัวของเรา 여러분 개인은 20%만 경청을 해서 듣는 거예요. เรากำลังดำเนินชีวิตที่ตั้งใจฟังแค่ 20% 여러분들이 그거를 변화시켜요. ขอให้เราเปลี่ยนสิ่งนี้ครับ 내가 지금까지 20% จน 경청했다면 ถึงตอนนี้ถ้าเราตั้งใจฟังแค่ 20% 조금씩 더 경청할 수 ขอ 있도록. ให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นไปอีกครับ 어느 날 여러분이 จนถึงวันหนึ่ง 이 하나님의 말씀이 진짜 100%딱 들릴 때 ที่เราจะได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยใจจดจ่อ 100% จริง 그게 소위 말하는 세상에서 감당할 수 없는 힘이 여러분한테 생기는 ๆ นั่น 거예요. แหละครับคือเราผู้คนที่โลกใบนี้ไม่อาจต้านทานได้ 그 일에 증인 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้า 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라고 말씀하셨습니다. พระองค์ทรงตรัสแก่เราว่าเราผู้ที่เหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา 수고하고 무거운 짐진 이 세상을 올바르게 바라보게 하여 ขอให้ 주옵소서. เรานั้นจะมองเห็นโลกใบนี้อย่างชัดเจนที่โลกใบนี้อยู่ท่ามกลางความเหนื่อยและภาระหนัก 그래서 그리스도께로 돌아가는 회개의
삶이 되게 하여 ขอให้ชีวิต 주옵소서. ของเรานั้นเป็นชีวิตที่กลับใจที่จะกลับไปอยู่ต่อหน้าพระคริสต์ 과거의 그 회개한 사실을 가지고 และขอให้เราถือครองความจริงที่เรากลับใจต่อหน้าพระองค์นี้ 오늘의 증인이 되어 미래로 나아가는 삶이 되게 하여 และเป็น 주옵소서. พยานในวันนี้และดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะเป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ 예수 그리스도 이름으로 ขออธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.